โอ้สเต็ปสะพานเชือกกลับมาครับฮึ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 บโอ้หรือว่าที่นี่จะเป็นป่าอเมซอนนะเนี่ยโอ้โหหนักท้องไปเลยแย่แล้วครับเพื่อนๆมีไซเลนเฮดมาตรงนู้นจะไปหนีเลยไปลูกไปลูกแย่แล้วครับตอนนี้เรากำลังขี่หนีไซเลนเฮดสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเดอะเมษาคาเฟ่ครับตอนนี้เราอยู่กันที่เดอะเมษาคาเฟ่ครับเพื่อนๆโอ้โหมาถึงเนี้ยเจ้าเป่าก็ไปเล่นเลยครับนี่เดี๋ยวตามคุณแม่ไปก่อนนะครับนี่เจ้าเป่าแบบโดดไปโดดมาเพื่อนที่เดอะเมษาคาเฟ่นะครับโอ้โหสนามเด็กเล่นแบบใหญ่มากเลยอะดูดิอ๋อโอเคเฮ้ยมาถึงเจ้าเป่าครับเจออุปกรณ์สำคัญแล้วครับอันนี้คือรถอะไรครับผมรถโม่เหรออุ้ยคันใหญ่มากเลยยี่ดูช่วยกันจับสิโอเคได้เดี๋ยวเราช่วยครับวิธีรอดด้วย อ๋อ ไม่ใช่นั้นอันนี้มันจะตักได้ไงนะมันตักมันก็รั่วออกหมด ดูอันนี้ก่อน โอเคลองดูครับทับเข้าไปเต็มแล้วเหรอดำได้อ๋อปั่นก่อนครับอ๋อโมเท่โอ้โหดูดิรถโม่คันใหญ่อะว้าวนี่แล้วก็มีอันนี้ครับเฮ้ยเปาอันนี้มีนี่มีนวมนักมวยด้วยโอ้ใส่เข้าไปแล้วไปได้เลยครับมาครับตอนนี้นักมวยชิงแชมป์โลกครับเตรียมตัวครับโอ้โหนี่มีอีกข้างหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับมีข้างหนึ่งนี่พร้อมหรือยังเอาละครับเอาอีกข้างหนึ่งไหมเอาใส่ข้างหนึ่งได้ครับโอเคน่าลองดูครับโอ้โหชกขวาชกซ้ายชกขวาชกซ้ายชกขวาชกซ้ายโอ้โหหน้าขมำครับชกซ้ายชกขวาชกซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหยังรัวครับพอแล้วโอเคเอาไปเก็บให้เขาเอาไปเก็บให้เพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อใครมาเล่นต่อครับนวมนักมวยยังไม่หมดนะดูของในตะกร้าดิมีเยอะเลยอ่ะดูที่ของเล่นในตะกร้าเพียบเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมส่วนเจ้าเปาครับไปนู่นแล้วนี่ก็จะมีของเล่นเด็กครับนี่เป็นที่ปีนป่ายครับเอาละครับตอนนี้เจ้าเปาขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวพ่อตามไปนะครับพ่อตามไปโอ้ลมแรงมากครับไปตอนนี้ตามเจ้าเปามาครับนี่เป็นด่านสะพานเชือกอีกแล้วครับโอ้โหในนี้ของกล้วยครับโอ้โหเดินสบายครับเดินสบายเอาละครับตอนนี้ผ่านด่านสะพานเชือกไปแล้วครับแล้วโอ้โหแล้วก็ลงสไลเดอร์ไปเลยครับเอาปีนมาฮึบขึ้นมาครับอันนี้ลงบันไดแทนครับขึ้นทางล่างแล้วลงบันไดเฉยครับแล้วก็ขึ้นบันไดมาอีกรอบนึงครับดูตอนนี้ไต่สะพานเชือกกลับไปครับดึบโอ้สเต็ปสะพานเชือกกลับมาครับฮึบโอ้สบายมากครับเตรียมตัวลงสไลเดอร์ไปครับสไลเดอร์ลงไปยูฮูเฟอร์นิเจอร์ขึ้นไปอยู่บนบ้านครับนี่อันนี้เป็นซุ้มบ้านนะเป็นซุ้มบ้านว้าวโอ้แบบเด็กๆนี่เล่นกันเพลินเลยครับเพราะว่าอุปกรณ์ให้เล่นเนี่ยเยอะมากแต่ว่าวันนี้ลมจะแรงนิดนึงครับก็มีรถไถขาด้วยนะครับเอาติดแล้วมาโอ้แล้วตรงนี้ครับเป็นซุ้มสำหรับถ่ายรูปนี่มีแบบเป็นชิงช้าครับเป็นรังนกเอาจะปั่นได้ไหมปั่นตามเส้นนะปั่นตามเส้นมาแล้วครับตอนนี้ เด็กๆนี้เจ้าเป่าไม่มีนะตัวเนี้ยคันนี้เจ้าเป่าจะไม่มีนะครับเพราะตอนเด็กๆคุณพ่อไม่เคยซื้อให้ครับคุณพ่อเป่าขี่จักรยานแล้วก็ขาไถเลย แล้วก็มีรถแบบนี้อยู่ที่บ้านแต่คันนี้จะไม่มีครับมาครับโอ้นั่นโอ้ตีโค้งอ่ะโอ้ชนแล้วแย่แล้วครับเพื่อนๆมีไซเลนเฮดมาตรงนู้นโอ้หนีเร็วไปเร็วแย่แล้วครับตอนนี้เรากำลังขี่หนีไซเลนเฮดโอ้ยปั่นก็ไม่ไปเอาแล้ว
โอ้ยรอดมาได้ครับโอ้โหนอกจากโซนนี้นะเพื่อนๆอีกฝั่งหนึ่งครับจะเป็นโซนป่าครับเจ้าป่าไปสำรวจในป่าครับนี่ดูอันนี้คือป่าลึกลับแน่ๆโอ้โหตอนนี้เราเข้ามาสู่โซนป่าแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ยนี่มันป่าจริงๆนี่หรือว่าที่นี่จะเป็นป่าอเมซอนนะเนี่ยโอ้โหเอาหงายท้องไปเลย เอาขึ้นไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้แล้ว ชิงช้ามันลึกไปนิดหนึ่งครับแล้วก็ดูดิมีที่นั่งเยอะเลยครับเฮ้ยอันนี้เปล่าที่นั่งอันนี้เท่อะดูดิแล้วนั่งไงเนี่ยเอาขาไปทางไหน ได้นั่งยังไงอะพอนั่งได้อ๋อเฮ้ยมีเรือด้วยว้าวตอนนี้เรือครับนี่ตรงนี้เป็นเรือครับเพื่อนๆเฮ้ยเจ้าเปล่าเจออะไรครับไปเฮ้ยนี่มีปลาคาร์ฟด้วยเพื่อนๆเฮ้ยเยอะเลยดูดิโอ้ตรงนี้เขาจัดเป็นสวนเพื่อนๆแล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟด้วยอ่ะเฮ้ยไซเลนเฮดจะซื้อมาแล้วเจ้าเปล่าไปทำเจ้าเปล่าด้วยโอ้ยเกือบไปตรงนี้มุมสวยมากเลยนะเพื่อนๆเป็นโซนน้ำตกครับมีไอ้น้ำด้วยจะต้องมาไปโอ้ยไอ้น้ำพุ่งมาแล้วครับตรงนี้เขาจัดเป็นแบบสวนนะครับเป็นน้ำตกสวยมากเลยอ่ะดูดิโอ้ดูบรรยากาศเนี่ยเหมือนมีหมอกอ่ะโอ้ยหมอกมืดครึ้มโอเคครับโอ้ยสวยเนี่ยมีควันตรงนี้พุ่งขึ้นมาด้วยนะโอ้ให้ดูรอบๆครับนี่ที่นี่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครปฐมเลยครับหลังจากเราอยู่ที่น้ำตกเสร็จครับเดี๋ยวเดินไปต่อไปให้ไหนอะแย่แล้วครับเพื่อนๆตอนนี้เราหลงทางอยู่ในป่าครับนี่ก็จะเป็นแบบสวนหินนะครับแล้วก็มีแบบต้นไม้ที่นี่นะครับก็วันเสาร์อาทิตย์นี้สามารถเปิดได้ถึง1 ทุ่มตรงเลยครับนะคนน้องๆมาเย็นๆเนี่ยเล่นสบายเลยนี่ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปโซนทางหน้าร้านอีกรอบหนึ่งนะกระโดดไปเพลินเลยครับตึ๊ดทางนี้ตันแต่ว่าวันนี้พอดีว่ามีฝนตกนะเขาเลยไม่ได้กางเบาะที่เป็นโซฟาให้ครับอันนี้ไปครับผ่านประตูมิติเจ้าเป้า